25 กรกฎาคม 2568 สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงตุลาคมของทุกปีถือเป็นฤดูที่เต่าทะเลจะแหวกว่ายขึ้นฝั่งมาวางไข่บนชายหาดของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติเต่าทะเลฮุ้ยตงในอำเภอฮุ้ยตงมณฑลกวางตงหรือกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศจีนรายงานระบุว่าเขตอนุรักษ์ได้มีการปกป้องรังไข่เต่าทะเลรวม745รังไข่จำนวน 84,253 ฟองซึ่งฟักออกมา 68,516 ตัวและปล่อยเต่าทะเล 65,304 ตัวซึ่งรวมเต่าทะเลจากการผสมพันธุ์เทียมเมื่อนับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อ 40 ปีก่อนและนอกจากนั้นเขตอนุรักษ์ยังได้ช่วยเหลือเต่าทะเลที่บาดเจ็บรวม 1,126 ตัวซึ่งได้รับการดูแลจนหายดีและปล่อยกลับคืนสู่ท้องทะเล 835 ตัวในช่วงปี 2001 จนถึงปัจจุบันรวมถึงใช้วิธีการผสมพันธุ์เทียมเพื่อเพาะพันธุ์ลูกเต่าราว 2,000 ตัวต่อปี